สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมนะครับเจ้า Xpander Cross นะครับคันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงไปดูกันครับนี่นะขณะนี้ Xpander Cross ก็เรียบร้อยนะครับสตาร์ทอยู่นะตอนนี้สตาร์ทอยู่นะฮะเสียงผมอาจจะอื้อๆนะเพราะว่าใช้เป็นไมค์บิวอินนะครับของโกโปรนะตอนนี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับช่างสถิตลองแล้วนะฮะภายในเรียบร้อยนะครับแอร์คือโบเย็นโอ้ยังไม่ได้เปิดAC เนี่ยเพี้ยนหมดละนะครับอันนี้อยู่ครับเรือนใหม่พายสารพัดโชว์เดี๋ยวเราเอาเข้าศูนย์นะครับแต่เราต้องไปลองก่อนเนาะนะฮะในงานได้ปกติไหมนะครับนี่ช่างสถิตไปวิ่งลองนะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวทดสอบเบรกก่อนนะครับเยียบเดินหน้าเบรกครับโอเคจวดนะครับไฟเลี้ยวติดไฟเบรกติดทุกอย่างติดไฟเบรกไม่ได้เบิ่งไฟเบรกไม่ได้เบิ้งกันวะ เดี๋ยวต้องไล่ดูอีกทีนะครับครับตอนนี้เสียงปกตินะครับเสียงยางเข้ามาปกตินะลูกช่วงล่างแน่นดีนะครับตอนนี้ลองเดี๋ยวเรายูเทิร์นวิ่งยาวๆดูนะฮะมันมีบ่ล่ะ อ๋อสบายครับขึ้นนะครับ ASC คือกรุณาตัวเช็คตรวจสอบระบบ ASC เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กไม่เบิ่งถอดเสียบ ABS หน้าดูนะครับเพราะว่าพวกนี้มันเกิดจาก ABS เพี้ยนนะครับช่างสถิตลองนะครับวิ่ง80แล้วได้วิ่งแล้วนะครับช่วงล่างปกติดีศูนย์กินขวาหน่อยแบบต้องตั้งศูนย์ใหม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าดักคัสซีนะนิ่มดีปกติดีนะครับตอนนี้ก็คือปกติดีแล้วนะความร้อนไม่ถึงครึ่งนะครับอยู่ตรงในรูปสัญลักษณ์ตัว F นะครับมันลอยน้ำเส้นขีดบนนะอาจจะไม่เห็นนะครับระบบเบรกทำงานปกติเดี๋ยวจะเช็คดูสาย ABS นะครับเซ็นเซอร์ ABS ดูมี traction control นะครับขึ้น traction control แล้วก็อะไรอีกวะมี2ตัวนะนิ่มสบายดีครับเสียงในเก๋งไม่มีหลังปิดตรงไหนวะเนี่ยเพื่อไปปิดก่อนจะได้เงียบนะครับปิดแล้วนะครับในหลังข้างในปกติทุกอย่างนะครับครับเดี๋ยวตอนนี้ถนนเรียบผ่านแล้วนะครับทดสอบถนนเรียบผ่านแล้วนะก็เดี๋ยวไปทางลูกรังนะครับฟังเสียงลูกรังกันนี่เราเทสกันให้เห็นนะฮะเทสลุ่มๆกับเบื้องในเด้อรถมันสูงมันเตี้ยรถแค่นี้รถมันสูงช่วงงัดช่วงยั้งมันนะนั่งประตูครัวปะโอ้ยขึ้นมาลาดคอนกรีตเสร็จตอนไหนวะโอ้นิดเดียวโอเคครับตอนเส้นนี้คือเส้นที่ผมลองช่วงล่างนะครับ เข้ามาลาดอะไรก็ไม่รู้กำลังหาเสียงกันอยู่นะตรงนี้มีเสียงอะไรบ้างซึ่งมันจะส่งเสียงให้ดังช่วงล่างโอเคเลยนะ น
จอดนะจะเอามาฟังเสียงอีกค่อยเดี๋ยวก่อนสิครับ เจ้าจิกิจกรรมเลย เอาครับเดี๋ยวตอนนี้เปลี่ยนจากช่างสถิตมานั่งข้างนะครับเดี๋ยวผมจะขับนะให้ช่างสถิตฟังเสียงนะครับนี่ครับสถานที่เทสรถผมทางดินแดงเลยนะฮะเราเทสกันชัดๆเนี่ยไฟหายเหรอแท็กชันไฟแท็กชันหายไฟแท็กชันหายแล้วครับแปลว่าอ๋อน่าจะได้วิ่งรันนะเราเข้มขัดไฟระบบแท็กชันหายแล้วอ้าวสบายสิครับตอนนี้น่าจะเป็นระบบรันให้มันเข้ากันหมดก่อนเนาะน่าจะประมาณนั้น เราไปมั่วซั่วตอนนี้หายแล้ว เนี่ยหน้าจอขึ้นปกติแล้วครับโอเคแล้วนะฮะงั้นแปลว่าน่าจะมันหน้าตอนแรกมันจะอ่านไม่เจอนะครับวิ่งไปสักพักหนึ่งก็เจอแปลว่าโอเคละคันนี้ปกติดีไม่มีปัญหาเดี๋ยวจิ้มเงียบก่อนนะครับเสียงอะไรวะอึบเสียงอันนี้นะครับหนึ่งเสียงของขังครับขังไว้ในรถนะครับแป๊บนึงนะครับหายละมาละเสียงกันนะครับตอนนี้ข้างหลังกับจักเสียงยังกลุกอยู่ข้างหลัง ยี่ขันถุงลมแตกหมดอีกแตก บอกลมก็เตะ เพราะว่าตัวนี้ยิ่งสภาพเดิม ข้างหน้านี้เงียบแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวข้างหลังก็ไปแล้วครับตอนนี้อยู่บอกันบนังมันสำนักกดตรงนี้ติดเอาอีกสักรอบ หายยังไง ฮะ ยังไม่อยู่ตรงไหน ฟ้าถ่ายป่ะก็รู้เสียงแล้วก็ไม่ถอยแล้วครับเข้าอู่เลย งั้นก็แก้งานอีกแป๊บนึงนะครับฟังเก็บเสียงเก็บอะไรที่มันดังลั่นแล้วก็เดี๋ยววิ่งอีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเก็บงานเก็บอะไรเสร็จอาทิตย์นี้น่าจะได้โลดแล่นนะครับก็ไม่มีปัญหาก็ตอนนี้ยังติดแบ็กออเดอร์อยู่ที่ยางแท่นเครื่องนะครับยางแท่นเครื่องข้างขวานะติดแบ็กออเดอร์อยู่นะครับตอนนี้ก็เบื้องต้นนะครับภายในฝาท้ายไม่ดังนะหาไม่เจอนะครับแต่ที่ประดานตัวนี้นะครับมันสั่นนะเดี๋ยวถอดต่อป้ายออกก่อนนะครับลองดูสตาร์ทรถปกติแล้วนะครับอีกไม่นานได้โลดแล่นแน่นอนปาเจโร่ตอนนี้ครับก็เสร็จเลื่อนรถได้ปกติขับได้แล้วนะครับเดี๋ยวลองวิ่งนะแต่พอดีมีปัญหากับปั๊มน้ำนิดหน่อยนะครับมีทะเลาะกันกับปั๊มน้ำก็เลยเปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับสั่งปั๊มน้ำมาอยู่นะครับตอนนี้นะครับปาเจโร่ก็เสร็จแล้วนะเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองวิ่งรันดูอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็แล้วกันนะตอนนี้ก็เดี๋ยว Xpander นะเดี๋ยวเราไปลองกันอีกทีหนึ่งนะครับยังต่อป้ายทะเบียนนะดูเขาแปะไว้นะครับขนาดเขาแปะกันกระแทกก็ยังลั่นอยู่นะครับเดี๋ยวไปลองกันอีกรอบครับครับตอนนี้ก็ออกมาเทสรอบ2นะครับเสียงหายละนะครับเสียงหายละ
แก้งานกันเมื่อกี้นะครับด้านหลังด้านหน้าก็หายแล้วนะครับ เกิดจากตัวเทปนะครับแต่ครั้นี้ผมไม่ได้รื้อภายในมันไม่ได้รื้อภายในก็เลยมีขยับอะไรนิดๆหน่อยๆเรื่องเทปนะครับน่าจะเป็นตัวนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นของเสริมมั้งเป็นของเสริมนะครับของแต่งเสริมเข้ามานะครับเป็นจอย Android นะครับก็ค่อนข้างที่จะมันไม่เหมือนของเดิมนะมันก็จะมีดังหน่อยนะครับมีดิ้นนิดนึงนะฮะก็ไม่อยากรื้อเขานะรื้อมันจะบานปลาย นะฮะแต่ก็โอเคแล้วครับเสียงหายแล้วนะเสียงหายแล้วนี่นะครับก็เดี๋ยวเราวาร์ปกันไปต่อที่อู่กันดีกว่าครับครับตอนนี้ก็มาสู่แผนกนี้แล้วนะขัดสีแล้วนะครับคันนี้ Xpander Cross วันนี้วันที่31 พฤษภาคมนะฮะโอ้โหแหลมเลยนะครับแหลมเลยนะเครื่องยนต์ปกติทุกอย่างนะครับไปลองกับช่างสถิตเมื่อกี้เสียงเสริงหายเรียบร้อยอัตราเร่งอัตราทดการเบรกอะไรทุกอย่างปกติแล้วนะฮะเหลือขัดสีนะครับจนวันพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวลุยกันอีกทีหนึ่งวันนี้ขัดได้ระดับหนึ่งแล้วมาจอดตอนบ่าย4 โมงนะครับก็ขัดได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราพรุ่งนี้น่าจะขัดเสร็จนะครับก็น่าจะไม่เกินวันพุธนะครับไม่มีปัญหาใดๆอีกนะก็วันพุธเสร็จแน่นอนนะครับพุธที่2มั้งนะครับพุธที่2นะวันนี้สิ้นเดือนพอดีนะครับวันพรุ่งนี้วันที่1สวยๆเลยนะครับวิ่งปกติแล้วนะครับช่วงลงช่วงหน้าปกติเลยนะก็เดี๋ยวนี่โอ้ดินแดงเต็มเลยไปวิ่งดินแดงมา2-3 รอบนะครับวิ่งไล่เก็บเสียงนะครับวิ่งทางลูกรังแล้วก็ทางหลุมบ่อนะหลุมบ่อเพื่อให้ความดูเสียงดูอะไรต่างๆนะครับด้านหลังที่มันดังแก๊กๆก็คือตัวนี้นะครับนี่อันนี้มันดังแก๊กแก้เรียบร้อยแล้วครับแน่นเปี้ยไม่ต้องห่วงนะครับเจ้าสถิตเอาอะไรรุ่นมาดันไว้ ติดกาวมันจะมีลูกโฟมดันไว้นะครับถ้ามันไม่มีโฟมตรงท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นแบบงงแงอย่างเงี้ยเห็นไหมแต่ถ้าดันไว้มันก็ไม่มีปัญหาแต่ง้างอย่างนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันออกมาครับไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันกดเข้าเนี่ยขอให้มันนิ่งอย่าให้มาโดนตัวรถนะครับแค่นั้นเองนะมีข้อเสียของกรอบป้ายทะเบียนเป็นพลาสติกนะครับก็เสียแต่ว่าข้อดีคือมันสวยดูดีมันเรียบนะมันพอเป็นสีดำบ้างมันอะไรมันดูดีหน่อยนะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับเจ้า Xpander Cross นะครับก็จะเสร็จแล้วนะ EP หน้าเสร็จแน่นอนนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย